ในงานวิจัยบางประเภทผู้วิจัยสามารถคาดคะเนคำตอบของผลการวิจัยได้เช่นงานวิจัยเชิงทดลองดังนั้นจึงต้องมีการกำหนดสมมติฐานการวิจัยซึ่งสมมติฐานการวิจัยหรือ Research Hypothesis เป็นข้อความที่คาดคะเนคำตอบของคำถามการวิจัยไว้ล่วงหน้าอย่างมีเหตุผลโดยศึกษาจากแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวความคิดในการตั้งสมมติฐานรองรับในการเขียนสมมติฐานการวิจัยมีหลักการเขียนดังนี้ค่ะควรเขียนสมมติฐานการวิจัยอย่างมีเหตุผลโดยเขียนภายหลังจากที่ได้ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดรอบคอบแล้วเขียนสมมติฐานการวิจัยให้สอดคล้องสัมพันธ์กับคำถามการวิจัยและวัตถุประสงค์การวิจัยเขียนให้ชัดเจนมีความเฉพาะเจาะจงโดยระบุทิศทางของการคาดคะเนคำตอบของคำถามการวิจัยว่าจะเกิดสิ่งใดมากน้อยกว่ากันหลีกเลี่ยงคำที่มีความหมายกว้างซึ่งจะตีความยากเขียนเป็นประโยคบอกเล่าที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอาจจะระบุทิศทางของความสัมพันธ์ของตัวแปรหรือบอกความแตกต่างระหว่างตัวแปรก็ได้สมมติฐานการวิจัยควรเป็นสิ่งที่สามารถทดสอบหรือหาคำตอบได้ด้วยข้อมูลหรือหลักฐานและวิธีการทางสถิติหากไม่สามารถทดสอบได้ก็ไม่สามารถหาคำตอบของการวิจัยได้การเขียนสมมติฐานการวิจัยควรเขียนให้เข้าใจง่ายไม่ใช้ข้อความยืดยาวหรือคลุมเครือหากมีหลายข้อควรเขียนแยกเป็นข้อสมมติฐานการวิจัยแบ่งออกเป็น2ประเภทคือสมมติฐานการวิจัยแบบมีทิศทางและสมมติฐานการวิจัยแบบไม่มีทิศทางเราจะมาดูแต่ละประเภทนะคะสมมติฐานการวิจัยแบบมีทิศทางเป็นสมมติฐานที่มีหลักการทฤษฎีกฎเกณฑ์ที่เขียนโดยระบุอย่างชัดเจนถึงทิศทางของความแตกต่างระหว่างกลุ่มซึ่งเป็นข้อความที่ระบุความเข้มของการคาดหวังว่าปรากฏการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในทิศทางใดซึ่งมักจะมีคำว่ามากหรือน้อยสูงหรือต่ำบวกหรือลบอยู่ในข้อความนั้นการตั้งสมมติฐานแบบนี้จำเป็นต้องมีข้อมูลทางทฤษฎีหรือผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมายืนยันอย่างชัดเจนตัวอย่างเช่นวิธีการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นหลักทำให้ผู้เรียนมีผลสำฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าวิธีการสอนแบบบรรยายหรือเจตคติต่อการเรียนมีความสัมพันธ์กันทางบวกกับผลสำฤทธิ์ทางการเรียนส่วนการกำหนดสมมติฐานการวิจัยแบบไม่มีทิศทางมักเกิดจากเป็นสมมติฐานการวิจัยที่ยังไม่มีหลักฐานมายืนยันแน่ชัดหรือผลงานการวิจัยที่เกี่ยวข้องแต่ละเรื่องอาจยังไม่สอดคล้องกันเช่นบางผลงานวิจัยบางเรื่องระบุว่าเมื่อใช้วิธีการนี้แล้วจะทำให้ได้ผลสูงกว่าบางผลงานวิจัยระบุเพียงว่าแตกต่างกันบ้างหรืออาจเนื่องจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมีน้อยมากจึงไม่สามารถคาดหวังว่าปรากฏการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในทิศทางใดทำให้ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ไม่สามารถระบุความเข้มของการคาดหวังว่าปรากฏการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในทิศทางใดจึงนิยมใช้เพียงคำว่าแตกต่างกันสัมพันธ์กันอยู่ในข้อความนั้นด้วยเช่นวิธีการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นหลักกับวิธีการสอนแบบบรรยายทำให้ผู้เรียนมีผลสำฤทธิ์ทางการเรียนแตกต่างกันหรือเจตคติต่อการเรียนมีความสัมพันธ์กับผลสำฤทธิ์ทางการเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการเขียนคำถามวัตถุประสงค์และสมมติฐานการวิจัยมาครบถ้วนแล้วเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนคำถามวัตถุประสงค์และสมมติฐานการวิจัยที่สอดคล้องสัมพันธ์กันกรณีตัวอย่างแรกเป็นการวิจัยแบบทดลองที่มีการทดลองกลุ่มเดียวเรื่องการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องท้องถิ่นของเราสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5คำถามการวิจัยเขียนได้ดังนี้ค่ะ
ข้อ 1. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องท้องถิ่นของเราควรมีลักษณะอย่างไรจึงจะเหมาะสมกับนักเรียน ข้อ 2. เมื่อนำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องท้องถิ่นของเราที่พัฒนาขึ้นไปใช้แล้วนักเรียนจะมีความรู้เรื่องท้องถิ่นมากขึ้นหรือไม่อย่างไร ข้อ 3. นักเรียนจะมีความสนใจหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือพึงพอใจต่อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มากน้อยเพียงใด วัตถุประสงค์การวิจัยคือ 1. เพื่อพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องท้องถิ่นของเราสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 2. เพื่อศึกษาผลของการใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาขึ้นที่มีต่อนักเรียนในด้านความรู้เรื่องท้องถิ่นและความพึงพอใจต่อหนังสือสมมติฐานการวิจัยมี 2 ข้อคือ ข้อ 1. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาขึ้นจะทำให้นักเรียนมีความรู้เรื่องท้องถิ่นเพิ่มขึ้นสูงกว่าก่อนเรียน 2. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อยู่ระดับมากกรณีงานวิจัยแบบมีการทดลอง 2 กลุ่มเรื่องการเปรียบเทียบผลของการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐานกับการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นหลักที่มีต่อทักษะการคิดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาคำถามการวิจัยคือ ข้อ 1. แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบตามแนวคิดการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐานมีลักษณะอย่างไรที่จะช่วยพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียน ข้อ 2. แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบตามแนวคิดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นหลักมีลักษณะอย่างไรที่จะช่วยส่งเสริมทักษะการคิดของนักเรียน ข้อ 3. เพื่อเปรียบเทียบทดลองใช้แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกลุ่มที่ออกแบบตามแนวคิดการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐานกับนักเรียนกลุ่มที่ใช้แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบตามแนวคิดการใช้ปัญหาเป็นหลักจะทำให้ทักษะการคิดของนักเรียนพัฒนาขึ้นและแตกต่างกันหรือไม่ระหว่างการสอนตาม2แนวคิดสมมติฐานการวิจัยสามารถกำหนดได้3ข้อดังนี้ค่ะ 1. หลังจากใช้แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐานแล้วนักเรียนมีทักษะการคิดสูงกว่าก่อนเรียน ข้อ 2. หลังจากใช้แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดการใช้ปัญหาเป็นหลักแล้วนักเรียนมีทักษะการคิดสูงกว่าก่อนเรียน ข้อ 3. นักเรียนกลุ่มที่สอนตามแนวคิดการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐานมีทักษะการคิดแตกต่างจากกลุ่มที่ใช้การสอนตามแนวคิดการใช้ปัญหาเป็นหลักจากกรณีตัวอย่างที่กล่าวมาผู้วิจัยมีการกำหนดสมมติฐานไว้2ลักษณะคือสมมติฐานการวิจัยแบบมีทิศทางและสมมติฐานการวิจัยแบบไม่มีทิศทางเมื่อพิจารณาสมมติฐานการวิจัยข้อ 1 และข้อ 2 จะเป็นสมมติฐานการวิจัยแบบมีทิศทางเนื่องจากผู้วิจัยคาดคะเนได้ว่าเมื่อได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วทั้ง2วิธีคือแนวคิดการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐานกับแนวคิดการใช้ปัญหาเป็นหลักจะทำให้นักเรียนมีทักษะการคิดสูงขึ้นกว่าก่อนเรียนสมมติฐานการวิจัยข้อที่ 3 จะเป็นสมมติฐานการวิจัยแบบไม่มีทิศทางเนื่องจากผู้วิจัยอาจยังคาดคะเนไม่ได้ว่านักเรียนที่สอนตามแนวคิดการใช้สมองเป็นฐานหรือที่สอนตามแนวคิดการใช้ปัญหาเป็นหลักจะมีทักษะการคิดสูงกว่ากันเนื่องจากอาจไม่มีงานวิจัยสนับสนุนมากเพียงพอจึงตั้งสมมติฐานไว้แบบไม่มีทิศทางเพียงว่าทักษะการคิดหลังเรียนจะแตกต่างกันเพียงเท่านั้น